ทำอินโทรคล้ายกับแจ็คแป๊บโฮแอป CapCut ก็สามารถทำได้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนุมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับเพื่อนๆหลายคนได้สอบถามกันเข้ามาว่ามีช่วงหนึ่งอินโทรของแจ็คแป๊บโฮที่กระโดดแล้วบินออกไปนะครับ CapCut ทำได้หรือเปล่าวันนี้เรามาหาคำตอบพร้อมกันครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปตัดต่อมาดูก่อนนะครับว่าจะต้องถ่ายคลิปลักษณะแบบไหนก่อนนะครับซึ่งคลิปแรกนะครับก็เป็นคลิปที่เรานั่งแล้วหันมามองแล้วก็ใส่แว่นแล้วทำเหมือนยกมือเหมือนเตรียมที่จะกระโดดนั่นเองนะครับแล้วคลิปที่2ก็เป็นคลิปที่เรากำลังลุกกระโดดแล้วก็วิ่งออกไปนะครับสำหรับคลิปที่3เราก็แค่ถ่ายวิวทิวทัศน์หรือว่ารูปตึกตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับและคลิปสุดท้ายนะครับขาดไม่ได้ก็คลิปที่เรากำลังทำท่าเหมือนกำลังจะเหาะนั่นเองครับคลิปสำหรับตัดต่อพร้อมแล้วเราไปลุยเลยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับจากนั้นเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับโดยคลิปแรกนะครับเราจะใช้คลิปที่เรานั่งแล้วก็ใส่แว่นตานั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มเอาแบบนี้ก่อนนะครับไปเป็นลำดับขั้นตอนนะครับจากนั้นเราลองมาเล่นดูครับเตรียมครับใส่แว่นแล้วกระโดดฟึบช่วงนี้นะครับเราก็จะไปเพิ่มคลิปที่เตรียมตัวกระโดดนั่นเองครับก็ไปกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับแล้วก็มาคลิปนี้เลยนะครับจากนั้นกดเพิ่มครับคลิปนี้นะครับใจความสำคัญอยู่ที่ตอนกระโดดนั่นเองนะครับใช้2นิ้วขยายนิดนึงนะครับแล้วก็เลื่อนไปหาตำแหน่งที่เรากำลังจะกระโดดนะครับเอาเตรียมกระโดดแบบนี้นะครับเราก็คลิกที่คลิปวิดีโอเลือกคำว่าแบ่งแยกข้างหน้าลบทิ้งไปได้เลยครับจะได้แบบนี้นะครับฟึบปึ๊บประมาณนี้นะครับและในช่วงที่เราจะตัดอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เรากำลังลอยตัวแบบนี้นะครับฟึบประมาณนี้นะครับวิธีการนะครับใช้การตรึงนั่นเองนะครับคลิกที่คลิปวิดีโอครับเลื่อนไปทางขวาสุดเลือกคำว่าตรึงนะครับก็จะได้ภาพนิ่งที่เรากำลังเหมือนยืดตัวเตรียมที่จะห่อนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนไปนะครับหาจุดที่เป็นพื้นที่ว่างๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกด1ครั้งทำเหมือนกันเลยก็คือตรึงนั่นเองครับเลื่อนไปหาคำว่าตรึงในคลิปนี้นะครับเราก็คลิกเป็นคลิปที่เราวิ่งหนีออกจากฉากนะครับลบทิ้งไปได้เลยครับจะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วก็มีพื้นที่ว่างๆนะครับอันสุดท้ายเราก็ลบทิ้งไปได้เลยครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาจัดการกับส่วนที่มันจะเหาะกันนะครับตรงนี้เนาะให้เพื่อนๆทำการคัดลอกคลิปนะครับกด1ครั้งเลื่อนไปทางขวาสุดเลือกคำว่าคัดลอกนะครับจากนั้นเราจะใช้วิธีการ overlay สลับให้มันมาอยู่ข้างล่างครับวิธีการนะครับกดกลับเลือกคำว่า overlay คลิกที่รูปภาพที่เรากำลังจะกระโดดนะครับเสร็จแล้วเลื่อนมาหาคำว่า overlay ที่เป็นลูกศรไขว้นะครับแบบนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็กดที่ข้างบนแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับฟึบและในส่วนที่เรากำลังจะกระโดดขึ้นนะครับเราก็จะไปตัดพื้นหลังออกนะครับโดยการคลิกที่รูปภาพข้างล่างเลือกคำว่าลบพื้นหลังนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะให้มันเหาะฟึบแบบนี้นะครับสักประมาณนี้เราก็คลิกที่รูปภาพข้างล่างใส่คีย์เฟรมนะครับแล้วก็มาจุดแรกใส่คีย์เฟรมเหมือนกันนะครับเราเลื่อนไปจุดที่2แล้วก็ดึงตัวเราขึ้นไปเลยครับฟึบแบบนี้นะครับลองดูครับเตรียมกระโดดอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงที่เรากำลังกระโดดขึ้นนะครับจากนั้นเราก็ไปตัดออกนะครับส่วนที่เราไม่ต้องการออกแล้วก็คลิกที่รูปภาพข้างล่างนะครับเลือกแบ่งแยกแล้วก็คลิกที่ภาพข้างบนเลือกแบ่งแยกเช่นเดียวกันครับจากนั้นเราก็กดที่รูปภาพข้างล่างแล้วก็เลือกที่ถังขยะเพื่อทำการลบทั้งข้างบนและข้างล่างนั่นเองครับก็จะแบบนี้นะครับและในส่วนสุดท้ายเราจะใส่เป็นรูปตึกธรรมดานะครับ
เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลือกรูปตึกนะครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มครับฟึบประมาณนี้เนาะคราวนี้เราก็จะไปเพิ่มโอเวอร์เลย์ที่เป็นส่วนที่เรากำลังเหมือนทำตัวเหมือนกำลังเหาะนะครับก็ให้ใช้คำสั่งโอเวอร์เลย์นะครับเราก็เลือกตัวนี้เลยเสร็จแล้วกดเพิ่มครับแล้วก็ดันมาให้ชิดปุ๊บแบบนี้นั่นเองนะครับวิธีการจะให้ฉากหลังหายเราก็แค่คลิกนะครับที่รูปที่เรากำลังเหาะแล้วเลื่อนไปหาคำว่าลบพื้นหลังเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็ย่อลงนะครับย่อลงให้มันเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงมาเอาไว้สักตำแหน่งนี้เนาะอันนี้คือเราก็จะใส่คีย์เฟรมอันที่1แล้วมาใส่นิดนึงให้มันลอยมาถึงตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็ดึงมาตรงนี้นิดนึงนะครับใส่คีย์เฟรมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดึงมาครับดึงมาไม่พอต้องหมุนด้วยนะครับหมุนนะครับพอหมุนได้แบบนี้นะครับให้มันเล็กๆลงนะครับเราก็ดันไปให้สุดแบบนี้เลยลองดูครับจากตรงนี้เลยเตรียมกระโดดฟึบฟึบฟึบประมาณนี้นั่นเองนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็แค่ลบทิ้งนะครับผมก็กดที่คลิปข้างล่างเลือกแบ่งแยกนะครับแล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะครับเราก็จะมาเพิ่มโลโก้ของช่องเราเข้าไปเพื่อเป็นการปิดท้ายนั่นเองนะครับผมก็ไปเลือกคำสั่ง Overlay นะครับแล้วผมก็เลือกรูปภาพที่เป็นโลโก้ช่องของผมนะครับพอเริ่มเพิ่มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่ไปใส่การเคลื่อนไหวนิดเดียวนะครับผมก็เลือกมาคำว่าภาพเคลื่อนไหวแล้วผมก็ใช้คำว่าคอมโบนะครับจากนั้นเลื่อนไปขวาสุดนะครับผมเลือกเป็นซูม1นะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับจากนั้นเราก็ดึงคลิปนะครับดันเข้ามานะครับให้มันเท่ากันกับรูปโลโก้ช่องของเราประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ต้นดูครับจะเป็นยังไงครับเตรียมพร้อมใส่แว่นลุยกระโดดเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ไปใส่เสียงเพลงนะครับเพลงที่ผมเลือกใช้นะครับเดี๋ยวกดกลับนิดนึงนะครับผมก็จะใช้ระบบเสียงเลือกเสียงนะครับเสียงที่ผมใช้นะครับผมทำเป็นรายการโปรดนะครับเป็น BCD Studio นะครับแล้วกดเครื่องหมายบวกไปเลยครับลองมาดูครับประมาณนี้นะครับอันที่มันไม่นั้นเราก็สามารถตัดทิ้งนะครับเลือกคำว่าแบ่งแยกแล้วก็คลิกลบทิ้งไปได้เลยครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปตกแต่งอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอาจจะไปใส่ฟิลเตอร์หรือข้อความหรือว่าควันหรือว่าเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็ Export ไปใช้งานครับวิธีการ Export นะครับในส่วนของฝั่ง iOS นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทได้นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็กดชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยครับเมื่อเรียบร้อยก็กดเสร็จสิ้นนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปิดตัวนะครับหรือว่าอินโทรคล้ายๆกับช่องแจ็คแป๊บโฮนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการตัดต่อในแอป CapCut ง่ายๆเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปเพิ่มเสริมเติมแต่งตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ